ร้อนถึงที่หน่วยกู้ภัยครับต้องใช้เครื่องตัดถ่างง้างเหล็กดัดออกใช้เวลากว่า 20 นาทีจึงช่วยเจ้าหมาน้อยตัวนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยเจ้าของบ้านบอกว่าสุนัขเนี่ยก็ไม่เคยขังเอาไว้เนี่ยนะครับปกติก็ปล่อยแหละเขาก็อยู่กับเขาแต่ว่าวันนี้เนี่ยภายในหมู่บ้านมีพิธีกรรมบุญเลี้ยงพระเลยกลัวว่าเดี๋ยวออกมามันจะไปทำร้ายคนอื่นเขาหรือเปล่านะครับไม่อยากจะให้ไปวุ่นวายคนอื่นเขาก็เลยขังเอาไว้หลังบ้านแล้วก็ออกมาทำบุญเลี้ยงพระอยู่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันอยากมารับแขกไงมันก็เลยพยายามมุดออกมาอย่างที่เห็นสุดท้ายหัวติดก็เลยเป็นข่าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับค่ะปลอดภัยแล้วเนาะไปดูที่พิษณุ